สวัสดีครับนี่กี่รุ่นนะครับมาหลายรุ่นนี้เป็นไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้านี่เป็นไม้แท้นะครับผมเป็น AK47 นะครับผมที่ราคาบอกไปก่อนฮะเพียงอยู่ 5,500 นะครับแถมลูกให้นะครับไม่มีต้องไปซื้อแบตกับนั่นที่ชาร์จเองนะพอดีทางร้านเราหมดนะครับเดี๋ยวจะมาครับก็ 2,000 นัดแล้วเป้า10 แผ่นพร้อมส่งฟรีนะครับผมก็ราคาไม่แพงท่านน่าสะสมเลยแมกกาซีนก็มีพร้อมนะเป็นงานของดับเบิลนี่งานไม่แพงท่านนี่ครับนี่แมกกาซีนเนาะนี่ครับผมนี่ก็มีนี่ให้ด้วยนะฮะนี่ถ้ามีเราก็ให้ไปหมดนะครับมีอื่นก็ไม่มีเลยละนะครับผมถ้าสนใจก็ทักมาที่ร้านมีการประโยชน์หลายชื่อโอเคนะครับสนใจทักมาเพียง 5,500 นะครับ AK47 ไม้แท้ของดับเบิลครับสวัสดีครับบ่ายครับ